ไปทางนั้นอะที่เอากุญแจรถมาไม่ได้อยู่ดีๆก็เข้าเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยสงสัยมันนับคนนี้แน่เลยอืมอะไรนะดีกว่าก่อนจะดูจบอารมณ์เข้าไปเจอหนู เอา